สวัสดีครับวันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับยี่ห้อนี้นะครับตัวเล็กๆนะลักษณะบอร์ดก็ประมาณนี้นะครับนี่นะก็ค่อนข้างจะมีรอยแตกมานะครับตัวนี้รีเลย์นะครับแตกเรียบร้อยนะก็มีกระดาษเล็กมาช็อตโน้ตนะครับ10 มิถุนายน 2567นะครับคำอธิบายตู้เชื่อมนะครับเช็คผมอ่านไม่ค่อยออกเช็คก่อนห้ามอันนี้เช็คก่อนห้ามเสียบปลั๊กนะครับน่าจะใช่นะเช็คก่อนห้ามเสียบปลั๊กเพราะช็อตซื้อมาจากร้านของเก่าเดิมลองเสียบไฟดูเงียบนะครับไม่รู้เลยคิดว่าเต้าเสียบด้านซ้ายบนของเครื่องอะไรอ่านไม่ออกนะครับมีไฟเตือนขึ้นเต้าเสียบด้านซ้ายบนของเครื่องเต้าเสียบด้านซ้ายบนของเครื่องอ๋อตรงนี้หรือเปล่าอะไรอีกควันขึ้นที่กระเบื้องกับรีเลย์ควันขึ้นนะครับลองไปลองมาเสียบปลั๊กก็ช็อตแน่นอนช็อตไม่แน่ใจนะลองไดโอด4ตัวก็น่าจะเสียอะไรอีกมีละลายด้านในกระเบื้องควันขึ้นก็น่าจะโอ้ยไม่ออกแล้วครับประมาณนี้นะอาการตอนนี้ห้ามเสียบปลั๊กไฟเพราะกระเบื้องไหม้ควันขึ้น10 วัตต์อะไร150 โอห์มรีเลย์24 โวลต์30 วัตต์งงดีนะครับโอเคตามนี้ละกันสรุปแล้วห้ามเสียบปลั๊กห้ามอะไรต่างๆผมดูแล้วผมก็เลยถอดดูนะครับก็เลยถอดน็อตถอดอะไรมาดูแล้วนะครับคราวนี้ที่กระเบื้องไหม้เพราะอะไรนะครับนี่ตัวนี้ระเบิดเลยกระเบื้องนะนี่ตัวนี้เลยนะครับที่กระเบื้องตัวนี้ไหม้เพราะว่าใช้กระแสไฟเกินนะครับมีการใช้กระแสไฟเกินแล้วก็อย่างรวดเร็วนะครับก็คือช็อตนั่นเองนะครับกระเบื้องช็อตไหมกระเบื้องไม่ได้ช็อตนะครับมันตัวที่จะทำให้กระเบื้องช็อตนะครับก็คือไฟ300 โวลต์ไฟ200 โวลต์ไฟ300 โวลต์นะครับตัวที่ทำให้ไฟ300 โวลต์ช็อตได้1มีภาคจ่ายไฟที่กินไฟ300 โวลต์2หลักๆก็มีเจ้า power IGBT ชุดขยายกำลังตรงนี้นะครับชุดนี้นะชุดนี้ก็ลองเช็คดูครับขา2ขา3นะอันนี้คือช็อตนะต่อถึงกันนะครับถ้าอย่างนี้นะลองดูครับนี่ครับเหตุผล1 2ไปนะครับแล้วตัวนี้ล่ะเนี่ยครับ0 โอห์ม1 โอห์มนะครับ1 2ก็ไปช็อตหมดเลยนะครับอาการหนักมากเพราะฉะนั้นผมก็จะถอดน็อตออกนะครับถอดน็อตออกนะแล้วก็แกะบอร์ดขึ้นมานะครับแล้วก็เช็คบอร์ด300นะครับแต่ว่าเราเช็คด้วยบอร์ดนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงต้องพาไปอาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็ถอดเจ้าตัว IGBT 4 ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็คราวนี้เรารู้ได้ไงว่าเป็น IGBT นะครับเรื่องที่1ก็ซ่อมบ่อยๆครับก็จะเห็นลักษณะนี้เป็น IGBT นะครับแล้วไม่ก็ดูที่หม้อแปลงนะเนี่ยหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเขาจะบอกเข้า15ออก15อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็น IGBT ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมไปทำความสะอาดนะครับแล้วก็มาทดลองกันนะครับแล้วก็แกะเจ้าตัวนี้ก่อนช็อตแล้วนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมพาไปอาบน้ำนะครับก็ได้ประมาณเท่านี้นะก็เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกรอบนึงนะครับเรื่องความสะอาดนะแต่สิ่งที่เห็นนะครับที่ร่องรอยในการเสียหายนะก็จะมีเจ้าตัว current sensor นะครับหรือว่าเจ้าตัวหม้อแปลงนี่แหละซึ่งผมก็ถอดมาจากบอร์ดเก่าๆนะครับตัวนี้นะน่าจะมีขายนะแต่ไม่รู้จะราคาเท่าไหร่นะครับพอดีมีตัวใหม่เปลี่ยนนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไปนะก็สายขาดนะครับสายขาดตัวนี้ก็จะให้กระแสไฟฟ้านี่ไหลผ่านตัวเขานะครับตรงนี้ก็จะเป็นขดข้างในนะครับเขาคงจะปล่อยแรงดันไฟออกมาด้านนี้นะครับด้านนี้เข้ากับวงจรเจ้าตัววงจรไดโอดบิดตรงนี้นะครับเพื่อส่งเข้ามาที่แผงตั้งตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีหน้าที่ตรวจสอบกระแสต่างๆนะครับอาจจะเป็นกระแสป้อนกลับด้วยหรือว่าการช็อตกันอะไรด้วยนะครับก็คราวนี้เราก็จะมาตรวจสอบดูนะครับก็จะจ่ายไฟเข้ามาตอนนี้ผมเลือกใช้บอร์ด
ตัวนี้เป็นไฟ220โวลต์นะครับเป็นสวิตชิ่งตัวหนึ่งนะเขาจะจ่ายไฟ24โวลต์บวก24โวลต์นะครับแล้วก็บวก15โวลต์แล้วก็ลบ15โวลต์นะครับผมก็ใช้บวก15โวลต์กับลบ15โวลต์จ่ายเข้ามาในบอร์ดตรงนี้นะครับตรงนี้ผมรู้ได้ไงว่าเขาใช้ไฟบวก15กับลบ15เราก็ดูที่ IC เป็นหลักนะครับ IC ตัวนี้นะ IC ตัวนี้จะเป็น IC TL นะครับ TL 084นะครับ084 CN เดี๋ยวดูเอกสารกันหน่อยนะครับตัวเอกสารนิดๆหน่อยๆนะครับพอได้อ้างอิงกันนะตัวนี้ก็จะเป็น IC TL 084 CN นะครับแล้วก็เป็น UC 3846นะครับก็บอร์ดเขาจะลักษณะนี้เลยนะครับบอร์ดอย่างนี้เลยนะก็ตามที่เราเห็นตรงนี้นะครับนี่นะแล้วก็อ้างอิงกันไปนะครับก็ IC TL เนี่ยเขาจะมาส่วนมากจะมาคู่กับ UC 3846นะครับนี่ก็คือลักษณะของเขาแล้วเขาก็จะต่อลักษณะนี้ในวงจรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมตัดเป็นบางส่วนนะครับก็เราจะดูจาก ICTL นะครับบวกนะครับบวก15โวลต์ตรงนี้แล้วก็ลบ15โวลต์ครับเขาจะใช้บวก15กับลบ15นะ2ตัวนี้ส่วนเจ้า UC เนี่ยใช้บวก15โวลต์อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปล่อยไฟบวก15โวลต์กับลบ15โวลต์ครับเพื่อตรวจสอบว่าไอ้เจ้าแผงตั้งตัวเนี้ยทำงานได้ไหมนะครับปกติก็ไม่ค่อยเสียนะไม่ค่อยเสียค่อนข้างจะเสียยากอยู่นะครับถ้าเป็นใน C TL เนี่ยกับไอ้ตัวเนี้ยก็ดูแล้วไม่ค่อยเสียนะครับลองดูนะครับปล่อยเข้ามาที่ตรงไหนบ้างนะครับเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้กับตรงนี้นะครับถ้าเราดูวิธีง่ายก็คือ1เราดู IC 7815ตรงนี้ครับ7815อันนี้7915นะครับตัวนี้จะเป็นบวก15โวลต์ตัวนี้เป็นลบ15โวลต์ครับหรือถ้าใครไม่ได้จริงๆก็มาจ่ายไฟเข้าที่ IC ขานี้นะครับขานี้นะครับขา1 2 3 4ขา4กับขา11ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครับขา4กับขา11นะขา4เป็นบวก15โวลต์นะครับขา11จะเป็นลบ15โวลต์แล้วก็จ่ายเข้าไปนะครับส่วนบวกเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาตรงนี้อยู่แล้วนะครับวิ่งมาตรงนี้อยู่แล้วนะคราวนี้ผมก็จะจ่ายไฟเข้าไปนะครับตามสายนี้นะจ่ายเข้าไปเสร็จแล้วเราจะตรวจสอบยังไงต่อเราก็จะมาดูสัญญาณพันครับสัญญาณพันที่ออกจากหลัง IRF 4ตัวเนี้ยจะได้เท่าไหร่ถ้าไฟเข้า15โวลต์ก็จะอยู่ประมาณสัก8โวลต์8.8 ถึง 9โวลต์โดยประมาณนี้ครับ8โวลต์กว่าๆนะเราก็ตรวจสอบเลยครับว่าจะได้ไหมตอนนี้กราวครับเราก็ใช้กราวของ7815นะ7815นะครับ IC regulator 7815เขารับไฟ24โวลต์เข้ามานะครับลองดูนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะเปิดเสร็จแล้วสวิตชิ่งผมทำงานแล้วนะตรงนี้นะครับก็จ่ายไฟเข้ามานะครับเดี๋ยวเราลองวัดดูไฟก่อนนะไฟได้เท่าไหร่ตัวนี้ไฟได้ที่ลบ15นะครับเป๊ะเลยนะแล้วตัวนี้เป็นบวก15โวลต์ก็ประมาณ14โวลต์เพราะ15โวลต์ใช้ไฟเยอะกว่านะครับไฟก็เลยตกลงไปหน่อยนะคราวนี้วัดเลยวัดที่ IIF ครับต้องได้ประมาณ8โวลต์9โวลต์เท่านั้นเองนะครับไม่ต่างไม่มากกว่านั้นนะเนี่ยประมาณนี้ 8.4 นะครับ 8.4 นะวัดตัวไหนก็ได้จะต้องได้ 8.4 จะประมาณ8นะครับประมาณ8โวลต์แล้วกันเนี่ยประมาณนี้ครับ8โวลต์9โวลต์นะเท่าที่ทำมาอยู่ที่ประมาณ8โวลต์ครับสัญญาณพันปกติครับสัญญาณพันปกติทุกอย่างเลยนะปิดก่อนเมื่อสัญญาณพันปกติแล้วทำไมจึงระเบิดนะครับอาจจะระเบิดเพราะเจ้าตัวนี้ไหมไม่มีการป้อนกลับหรือยังไงนะครับหรือว่าเขาระเบิดของเขาเองนะลองดูครับคราวนี้เราก็เช็คเป็นโอห์มปี๊ดดูจะได้เท่าไหร่ลองดูครับโอห์มปี๊ดนะอยู่ที่15โอห์มนะครับ15โอห์มนะตัวอื่นต้องอยู่ที่15โอห์มไหมต้องอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งในเนี้ยแปลกๆของเพื่อนก็จะเป็นไดโอดเป็น R ขาดไป15โอห์มนะครับได้เท่าไหร่อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ15โอห์มโดยประมาณนะ15โอห์มนะครับกลับขั้วได้ไหมเอาแดงเอาดำก็15โอห์มนะครับโดยเฉลี่ย15โอห์มปกติครับคราวนี้ก็เราวัดตรงนี้ก็ได้นะครับวัด1กับ3เนี่ยจะได้เท่าไหร่ก็15นะครับ1กับ3ก็15ประมาณนี้ครับดูแล้วบอร์ดนี้ไม่มีอะไรเสียเลยนะครับยกเว้นตัวนี้นะอาจจะแตกนะครับแล้วก็ภาคจ่ายไฟนะภาคจ่ายไฟตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองนะผมยังไม่ได้ลองไฟ300นะครับคราวนี้เราลองวัดสัญญาณพันดูครับเปิดแล้วนะเปิดปั๊บแล้วนะครับเปิดแล้วนะเปิดตรงนี้นะครับสัญญาณพันบางคนบอกว่าวัดกระแสตรงได้ไหมลองเลยครับวัดไม่ขึ้นนะวัดไม่ขึ้นก็วัดเป็นกระแสสลับครับคราวนี้
ได้3โวลต์โดยประมาณนั้น3โวลต์นะน่าจะเท่ากันประมาณทุกตัว3โวลต์นะครับกระแสสลับวัดยังไงก็ได้นะสลับไปสลับมาด้านนี้นะครับเนี่ยเขาเป็นสัญญาณพันนะครับสัญญาณพันที่ขึ้นลงนะเรียบร้อยครับใช้งานได้ตามปกตินะก็เดี๋ยวใส่ IGBT เข้าไปยังไม่ใส่ครับเดี๋ยวทดลองด้วยไฟ300 โวลต์นะเอาไฟ300 โวลต์มาป้อนตรงนี้ครับแล้วถ้าทุกอย่างปกติก็ถือว่าผ่านเราก็จะเปลี่ยนแค่เจ้าตัว current sensor ตัวนี้นะครับที่ตรวจจับกระแสนะกระแส output นะครับที่จ่ายลงไปบอร์ดข้างล่างไอ้ตัวเนี้ยนะครับโอเคครับคราวนี้เรามาทดสอบเจ้าชุด switching กันนะครับ switching ไฟ24 โวลต์ตัวนี้นะว่าจะเป็นยังไงนะจะเสียไม่เสียนะครับถ้าไม่เสียก็ดีไปนะครับเราก็จะได้บอร์ดตัวนี้ทดลองไปต่อนะครับมาต่อด้วยกันเลยนะครับลองดูนะตัวนี้เป็นขั้วบวกตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับแต่ว่าตัวนี้เราไม่รู้ว่าขั้วไหนเป็นบวกขั้วไหนเป็นลบนะครับปกติตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะเราก็ลองโอมปิดครับโอมปิดดูเลยนะขั้วบวกจะต้องต่ออยู่กับขากลางนะครับขากลางนะตัวนี้เลยนะครับขากลางตัวนี้นะเนี่ยครับแล้วก็ขั้วบวกเนี่ยจะต้องต่ออยู่กับขากลางของตัวนี้นะครับไอโครงถังของตัวนี้ตัวมอสเฟตเนี่ยครับเนี่ยถือว่าเป็นขั้วบวกนะถ้าตัวนี้ล่ะเนี่ยตัวนี้เงียบไม่เป็นขั้วบวกนะตัวนี้จะเป็นขั้วลบครับขั้วลบอยู่ตรงไหนคราวนี้ขั้วลบก็อยู่ขาที่3ของเจ้าตัว power MOSFET นะลองดูครับขาที่3เนี่ยครับขาที่3นะก็ถือว่าอันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวกนะครับก็เราต้องตรวจสอบทุกครั้งนะครับ1เพื่อความแน่ใจนะครับเพื่อความแน่นอน2เพื่อการทบทวนดูนะครับตรงนี้นะผมแปะไว้เป็นขั้วบวกนะครับจัดการเลยนะครับขั้วบวกของผมใส่ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้นะแล้วก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับเข้าไปนะครับอันนี้บวกนะขั้วลบครับคราวนี้ถ้าเป็นไม่ได้คนละสีก็ดีนะครับผมหาไม่เจอแล้วไม่รู้หายไปไหนอันนี้ขั้วลบเราก็ใส่ตรงนี้ครับใส่ตรงนี้นะโอเคขั้วบวกขั้วลบเรียบร้อยนะครับก็รอครับคราวนี้ทดลองดูนะจะเป็นยังไงจะตุ้มตามเลยไหมนะครับเปิดเลยนะครับเปิดเลยนะเปิดเสร็จเราจะวัดอะไรครับเราก็มาวัดตรงนี้เลยนะครับถ้าตรงนี้มีไฟ8โวลต์ก็แสดงว่าตรงนี้ผ่านเท่านั้นเองนะครับจบเลยนะ3 2 1นะครับเปิดแล้วนะลองดูครับจะเป็นยังไงกราวอยู่ตรงนี้นะกราวอยู่ตรงนี้แตะเข้าไปครับถือว่าผ่านครับมีไฟ300เข้ามาปกติเลยอันนี้เป็นไฟ300 โวลต์นะครับ300 โวลต์บวกอยู่ตรงนี้ลบอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยประมาณ300 โวลต์นะโอเคก็ถือว่าทำงานได้สมบูรณ์แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนเจ้าตัว current sensor นะ current sensor ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ IGBT ทดลองกันดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงโอเคต่อมานะครับก็มาทดสอบกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดไฟ300นะครับตรงนี้ก็จะเป็น step up นะครับ DC to DC นะผมจะจ่ายไฟ24 โวลต์เข้ามานะครับแล้วก็จะจ่ายออกจากนี้ประมาณสัก120 โวลต์นะครับก็จะเป็นแรงดันที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับมาตรวจสอบเจ้าชุดนี้นะครับชุดนี้จะมีอะไรบ้างนะครับถ้าปกติเนี่ยเราก็จะจ่ายไฟ300เข้ามาจุดนี้นะครับพอจุดนี้เข้ามานี่เขาจะวิ่งมาที่ IGBT นะครับ IGBT นะแล้วก็ภาคจ่ายไฟซึ่งถ้าเกิดผิดพลาดก็จะระเบิดอีกรอบหนึ่งนะครับก็ผมก็จะทดสอบด้วยการจ่ายไฟ300เข้ามาแต่ว่าเราก็จะเอาจุดที่เป็นหลักเซอร์วิสตรงนี้ออกนะครับจัมเปอร์ตรงนี้นะจัมเปอร์ตรงนี้ถ้ามีตะกั่วหยดอยู่ก็จะมีไฟ300วิ่งเข้ามาที่ภาคจ่ายไฟนะครับแล้วก็มาที่ชุดนี้นะครับแต่ถ้าเราออกปั๊บนี่ภาคจ่ายไฟเนี่ยก็จะได้รับแรงดันไฟ300 โวลต์อย่างเดียวนะครับแต่ชุดนี้ก็ไม่ได้รับนะครับถ้าเราจะตรวจสอบดูคราวนี้ก็ลองดูหน่อยนิดนึงนะครับไฟ300หลักๆจะเข้ามาจากจุดนี้นะครับแล้วก็จะวิ่งผ่านที่จัมเปอร์นะครับจัมเปอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวจัมเปอร์ตัวนี้นะจัมเปอร์ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้นะครับจัมเปอร์ตัวกลางนี่ครับตัวกลางนี่ก็จะวิ่งมาที่มอสเฟตตัวนี้ power MOSFET ตัวนี้ครับตรงมาเลยนะตรงมานะครับก็เดี๋ยวเราลองทดสอบดูครับคราวนี้ผมก็จะจ่ายไฟเข้ามาที่จัมเปอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้นะตัวที่เป็นสวิตชิ่งนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าตัวไหนเป็นสวิตชิ่งเราลองเช็คดูก่อนนะครับลองดูนะตัวนี้เขาไม่มีแล้ว
ตัวนี้ไม่ต่อกันแล้วนะครับตัวนี้ไม่ต่อนะตัวนี้ต่อกับตัวนี้ตัวกลางนะครับเนี่ยตัวกลางจะต่อกับเจ้าตัวสวิตชิ่งนะผมก็จะเอาไฟใส่เข้าไปเลยนะครับ300 โวลต์จุดนี้นะครับ300 โวลต์นะตรงนี้เป็นบวกนะ300 โวลต์ก็เข้าที่ตรงกลางนะครับตรงกลางอย่างนี้เลยนะเนี่ยตรงกลางตรงนี้นะครับส่วนลบครับคราวนี้ลบก็จะอยู่ในที่หลักเดี่ยวๆของเขาตรงนี้อันนี้คือลบครับอันนี้คือลบนะหลักเดี่ยวๆของเขาเลยนะครับแล้วก็บวกตรงนี้ลบตรงนี้นะครับเป็นคู่ตรงนี้นะเรียบร้อยในส่วนนี้นะครับลองดูนะเราลองเช็คดูก่อนนะครับเปิดแล้วก็เช็คดูว่าจะมีแรงดันออกตรงนี้ไหมนะครับก็จะไม่มีแรงดันตรงนี้ครับเดี๋ยวลองดูในเบื้องต้นก่อนนะจะเป็นยังไง3 2 1เปิดแล้วนะครับตอนนี้เปิดแล้วนะไฟ300 โวลต์ลบกับบวกมาตรงนี้นะครับเนี่ยประมาณ300 โวลต์นะแล้วก็ลบไฟวิ่งเข้าด้านนี้นะครับวิ่งเข้าด้านนี้ก็จะมีไฟออกมานะครับประมาณ8 โวลต์นะพร้อมทำงานแล้วนะจุดนี้ครับจุดนี้จุด power MOSFET ตรงนี้นะครับ300 โวลต์มาตรงนี้ไหมเนี่ย300 โวลต์จุดนี้จะไม่มีนะครับเนี่ยจุดนี้จะไม่มีนะปิดก่อนนะจากนั้นครับผมก็จะจ่ายไฟตรงนี้จุดนี้นะจุดนี้เป็น DC to DC นะครับ DC to DC สีแดงนี่เป็นบวกสีแดงนี่เป็นบวกนะครับเหลืองนี้เป็นขาวนี้เป็นลบนะก็จะจ่ายไฟเข้ามาอยู่ที่25 โวลต์ลองดูนะลองจ่ายเข้ามาปั๊บ25 โวลต์เนี่ยประมาณ24 โวลต์25 โวลต์นะครับจุดออกครับคราวนี้จุดออกเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจุดออกเขาจะอยู่ตรงนี้แรงดันออกตรงนี้นะครับแรงดันออกตรงนี้นะปิดไฟก่อนนะปิดพักจากไฟก่อนคราวนี้ทดลองเต็มระบบเลยเนี่ยตรงนี้นะผมก็จะหลอดไฟมาต่อตรงนี้นะครับเปิดเลยตอนนี้เปิดไฟ300เข้ามาก่อนนะ3 2 1เปิดไฟ300เข้ามานะครับถ้าทำงานได้ปกติตรงนี้ก็จะมีแรงดันออกมามีไหมตรงนี้แรงดันจะเป็นกระแสสลับนะครับที่ออกจากจุดนี้นะเขาจะเป็นแรงดันกระแสสลับนะครับออกมานะอย่างนี้มีนะคราวนี้ผมเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ24 โวลต์นะ3 2 1เปิดปั๊บขึ้นมาเปิดแล้วนะ24 โวลต์นะครับเมื่อกี้วัดได้0 โวลต์ตอนนี้วัดได้เท่าไหร่เนี่ยประมาณ5 โวลต์6 โวลต์ครับโอเคทำงานแล้วถือว่าทำงานแล้วนะครับตอนนี้ถือว่าทำงานแล้วนะก็ต่อไฟเข้าไปเลยครับต่อไฟเข้าไปจุดนี้เลยเดี๋ยวปิดก่อนนะต่อไฟเข้าไปนะครับตอนนี้ไฟพร้อมเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าหลอดไฟยังไม่ติดเพราะว่าแรงดัน24 โวลต์จะน้อยอยู่นะครับไม่สามารถที่จะขับหลอดไฟตรงนี้ได้คราวนี้เปิดนะครับเปิดสวิตชิ่งให้ทำงานนะเปิดแล้วหลอดไฟยังไม่ติดนะคราวนี้ผมจะเปิดตัวนี้ครับคราวนี้3 2 1เปิดปั๊บไฟติดนะครับ120 โวลต์กินที่ประมาณไม่ถึงแอมป์นะครับแรงดันตรงนี้นะโอเคถือว่าบอร์ดนี้สมบูรณ์แล้วสามารถพร้อมใช้งานนะครับเราก็จะไปลุยในบอร์ดล่างกันนะครับ